ผลงานการแสดงละครและภาพยนตร์ของไอซ์อภิสดาพุทธศักราช2545ยายตัวแสบกับนายธรณงค์รับบทอารดาหรือดาหนึ่งฟ้าหลังคาเดียวรับบทสลีนาพุทธศักราช2548พี่น้องสองเลือดรับบทมุกดาสุภาพบุรุษตีนควายรับบทเพื่อนเชอรี่รับเชิญจ้าเอกเบบี้รับบทตรีนุชสองเสน่หารับบทแวววาวเพราะรักครับผมรับบทน้ำหวานภาพยนตร์พุทธศักราช2549 The Geek รับบทลิช่าภาพยนตร์ดวงใจปฏิหาริย์รับบทพิมพนีพุทธศักราช2550กิ่งกาหลงรับบทโสภิตาแสงดาวแห่งหัวใจรับบทตรีนุชเป็นต่อรับบทครีมรับเชิญพุทธศักราช2551เป็นต่อรับบทครีมรับเชิญสงครามนางฟ้ารับบทหน่อยรักซ่อนแขนรับบทปาริมานัดกับนัดรับบทโอปอรับเชิญบางรักซอยเก้ารับบทวิกกี้รับเชิญผู้กองเจ้าเสน่ห์รับบทพันตำรวจตรีหญิงพัฒนาอดุษารดีและสารวัตรพัฒนารับเชิญพุทธศักราช2552เป็นต่อรับบทครีมรับเชิญผู้กองเจ้าเสน่ห์รับบทพันตำรวจตีหญิงพัทราอดุษารดีและสารวัตรพัทรารับเชิญคุณแม่จำแรงรับบทรัณนรีรักนี้เคียงตะวันรับบทพุทธิดาโยกลายเมฆรับบทแอนนาเพิงพรายรับบทวีนาพุทธศักราช2553เป็นต่อรับบทครีมรับเชิญผู้กองเจ้าเสน่ห์รับบทพันตำรวจตีหญิงพัทราอดุษารดีและสารวัตรพัทรารับเชิญปีศาจแสนกลรับบทมุตตาภาจับตายไวร้ายสายสมอนรับบทจันดาราเปรี้ยวตลาดแตกรับบทสิริยาพุทธศักราช2554
เป็นต่อรับบทครีมรับเชิญผู้กองเจ้าเสน่ห์รับบทพันตำรวจตรีหญิงภัทราอดุสารดีและสารวัตรภัทรารับเชิญท่าของคนรับบทเจนจิราดอกส้มสีทองรับบทเด่นจันทร์ชลทีหรือเด่นชื่นชีวานาวีรับบทโฉมศรีวงคำเหล่าเดอะซีรีส์รับบทพลอยพริ้งพุทธศักราช 2555หนุ่มบ้านไร่กับหวานใจไฮโซรับบทเอมิกาหรือเอมี่หมู่บ้านสำราญรักรับบทไอซี่สถานีบานฉ่ำรับบทเจหมวดโอภาสเดอะซีรีส์ปี2รับบทริชชี่พุทธศักราช 2556 มายาตะวันรับบทลลิสาม จุราชสีน้ำผึ้งรับบทอารีรัตน์สามีรับบทสุรีส่องแจ็คเดอะสายลับรับบทส้มขันพุทธศักราช 2557 สามใบไม่เถารับบทสัสสิพิมลสินห้าคนกล้าท้าอาธรรมตอนศัตรูที่รักรับบทรถรับเชิญพุทธศักราช 2558 น้ำตากามเทพรับบทดีดีผู้กองยอดรักรับบทสิริวรรณหรือซูซี่เลือดตัดเลือดรับบทวีนัสพุทธศักราช 2559 กำไลมาศรับบทหม่อมเจ้าหญิงพรณีตินชาติวัยสาวเธอเปลี่ยนไปรับบทพี่พาพุทธศักราช 2560รักร้ายรับบทโสภิดาแย่งชิงรับบทเมียวพุทธศักราช 2561 บ่วงรักซาตานรับบทมนิชาหรือมันนี่เวกอัพชนีเดอะซีรีส์รับบทกล้วยนอนบ้านเพื่อนเดอะซีรีส์ภาคไทยแลนด์ 4.0 รับบทคุณหนูอภิสดารับเชิญพุทธศักราช 2562 ไฟหิมะรับบทอารตีเรือนใหม่มัจจุราชรับบทพิกุลรักไม่มีสูตรรับบทเอิงพุทธศักราช 2563 Wake up ชนี Very Complicated รับบทกล้วยฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ